ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับมาดูกล้องหน้ารถอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นที่นิยมกันนะครับก็คือ AZ Dome มาที่หลังแต่ว่าราคาไม่แพงนะครับยอดขายค่อนข้างมาแรงเลยตอนนี้ตัวนี้เป็น Dashcam M01 Pro นะครับกล้องรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเล็กของยี่ห้อ AZ Dome นะครับเป็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังจริงๆมีหลายรุ่นนะครับในหน้าร้านของเขาลองเข้าไปดูได้ผมได้ตัวนี้มาเนื่องจากว่าทางร้านส่งมาให้ทดสอบเข้าใจว่าน่าจะเห็นรีวิวก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับก็เลยส่งกล้องตัวนี้มาให้ลองดูมีตัวกล้องนะครับที่อยู่ในกล่องแล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็นส่วนประกอบอื่นๆนะครับที่ให้มาก็จะมีกล้องหลังครับตัวนี้กล้องหลังพร้อมกับสายค่อนข้างยาวปกติแล้วที่เขาแถมกล้องหลังมาให้แบบเนี้ยมาพร้อมเซ็ตก็น่าจะสายยาวสามารถไปถึงข้างหลังได้นะครับแล้วก็เหน็บมาให้มีกาวสองหน้าแล้วก็มีน็อตมาให้ด้วยตัวนี้เป็นกล้องหลังนะครับหน้าตาแบบนี้ที่เห็นเขาใช้กันเยอะๆนะครับตัวนี้สามารถที่จะลากสายไปข้างหน้าแล้วก็เสียบตรงนี้เป็นไมโคร USB กับตัวกล้องหลักได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสายไฟครับสายไฟก็จะเป็นสายแบบ USB-A นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมินิ USB นะครับซึ่งเป็น USB รุ่นเก่านั่นเองนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ที่มาอีกก็จะเป็นจุ๊บกระจกนะครับตัวนี้เป็นจุ๊บกระจกเอาไว้ดูดกระจกแล้วก็สวมกับกล้องนะครับผมชอบขาตั้งกล้องตัวนี้อีกแบบนะครับเป็นแบบที่2ที่เข้ามาให้เป็นแบบติดกับกระจกเลยนะครับตัวนี้เป็นกาว2หน้าซึ่งลักษณะเนี่ยจะเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับเขาจะมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้เป็นแผ่นสูญญากาศนั่นเองนะครับแผ่นสูญญากาศแผ่นนี้แปะกับกระจกเข้าไปก่อนนะครับแปะด้านบนแบบนี้แล้วก็เอากาว2หน้าตัวนี้ไปแปะแบบนี้มันจะอยู่แบบนี้ครับอยู่แบบนี้ซึ่งการอยู่แบบนี้จะค่อนข้างดูดีแล้วก็แน่นแล้วไม่ทำลายฟิล์มด้วยถ้าเกิดคุณเอาจุ๊บเนี่ยไปดูดที่กระจกนะครับนานๆไปเนี่ยมันจะทำให้กระจกเราเป็นรอยกลมๆขึ้นมาเป็นฟองอากาศนะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ตัวนี้ผมแนะนำแบบนี้ค่อนข้างเวิร์กผมติดกล้องยี่ห้ออื่นมาด้วยนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ในกล่องจะมีอะแดปเตอร์มาให้ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ขนาดเล็กนะครับไฟเข้านะครับเสียบได้ 12-24 รถเล็กและรถใหญ่ไฟออก5โวลต์ 2.4 แอมป์มีเขียนว่า AZ Dome ด้วยตัวเล็กๆดีแล้วก็มีเครื่องมือครับตัวนี้เป็นตัวแซะคอนโซลแซะขอบกระจกนะครับแล้วก็มีที่ติดกาว2หน้าลากสายปกติไม่ต้องใช้นะไม่ต้องใช้กาว2หน้าแต่อาจจะเหน็บบริเวณข้างๆเสาข้างกระจกเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวนี้แซะนิดนึงสวยดีตัวนี้ให้มางานละเอียดมากนะครับผมค่อนข้างชอบเลยเอาไว้ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วก็คู่มือแมนนวลนะครับ M01 Pro ตัวนี้เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับตัวกล้องค่อนข้างหนักนะครับค่อนข้างน้ำหนักเยอะเลยทีเดียวเข้าใจว่าตัวกล้องเนี่ยน่าจะระบายอากาศได้ดีเพราะว่าน้ำหนักเยอะแบบนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมครับค่อนข้างหนักเลยนะครับลักษณะของตัวกล้องก็จะประกอบไปด้วยฝั่งด้านซ้ายซึ่งเป็นปุ่มคอนโทรลนะครับมีเพลย์ใส่ SD card ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น SD card มีการ์ด64มาให้ด้วยในตัวนี้เรียบร้อยแล้วในกล้องนะครับแล้วก็ปุ่มฝั่งขวาเป็นมีโหมดมีเปิดปิดอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่จริงๆแล้วกล้องโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับตามการสตาร์ทเครื่อง USB ฝั่งนี้เป็นไฟเข้านะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นกล้องหลังเลนส์ค่อนข้างใหญ่ครับตัวนี้เป็นการใส่ครับถ้าเกิดคุณจะใส่กล้องเนี่ยคุณก็เอาแบบนี้มาสวมเข้าไปเลยเนี่ยครับสวมแบบนี้ก็ดันแก๊กเข้าไปนะครับในการเปิดในการถอดนะครับก็ถอดตรงนี้ออกแล้วก็ดันออกมาปกตินะครับดันออกมาเนี่ยโอเคนะครับเปิดเรียบร้อยผมไปกดปุ่มเปิดเรียบร้อยตรงนี้นะครับมีฟิล์มมาให้ฟิล์มค่อนข้างจะทำให้มันดูตาลายนะครับถอดเลยโอเคโอ้โหหน้าจอสวยมากมีสัญลักษณ์หลายแบบนะครับ
เดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเบื้องต้นก็ด้านล่างครับจะมีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะครับมีไฟสถานะอยู่ตรงนี้แล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้เขา AZ Dome นะครับมีเท่านี้มาดูหน้ากล้องกันสักหน่อยตรงนี้ก็มีจุดระบายอากาศนะครับ Full HD 1080p นะครับกล้องมีกันรอยมาให้ด้วยก็มีอยู่เท่านี้โหเท่าที่ดูแล้วดูออกแบบได้ดีครับน้ำหนักใช้ได้พอน้ำหนักกล้องเยอะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแผ่นสติกเกอร์สูญญากาศที่แปะกับกระจกแล้วก็กาวสองหน้าตัวเนี้ยที่มันไม่ได้ใหญ่มากมันจะเอาอยู่หรือเปล่าแต่คิดว่าเขาออกแบบมาแล้วแหละนะครับเราก็สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยมาสวมเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยแปะกับกระจกได้เลยซึ่งการแปะกับกระจกก็อาจจะหมุนหาสักหน่อยนะครับหมุนหาเป็นทรงแบบนี้เนี่ยครับมันก็จะแปะกับกระจกอยู่แบบนี้แปะแล้วก็ด้านหน้าครับซึ่งกล้องพวกนี้มันจะทนความร้อนอยู่แล้วนะครับเขาออกแบบมาให้ตอนนี้ผมใช้ยี่ห้ออื่นที่ออกแบบมาให้แปะกระจกหน้าแบบนี้ซึ่งก็ทนความร้อนมากนะครับไม่มีปัญหาสำหรับการตั้งค่ากล้องหน้ารถ AZ Dome Dashcam ตัวนี้ก็ง่ายๆครับผมจะใช้วิธีตั้งค่าก่อนไปติดตั้งโดยการเสียบสายชาร์จตัวนี้นะครับซึ่งปกติแล้วพอร์ตตัวนี้เขาจะเป็นพอร์ตที่ไม่เหมือนใครไม่ใช่ Micro USB นะครับจะเป็น USB Type เก่านะครับแบบเดิมคุณก็เอาอีกฝั่งหนึ่งไปเสียบกับหัวชาร์จมือถือ5 โวลต์ 2 แอมป์นี่แหละนะครับแล้วกล้องจะบูตขึ้นมาเองนะครับปกติแล้วก็คล้ายๆกับว่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์กล้องก็จะบูตขึ้นมาหลังจากบูตขึ้นมาแล้วก็จะเข้าสู่โหมดอัดปกตินะครับเราสามารถกดฝั่งซ้ายตรงนี้เพื่อเข้าเมนูได้เลยเมนูจะเป็นไอคอนให้นะครับไอคอนต่างๆพวกนี้คือการตั้งค่าตอนนี้เราจะตั้งความละเอียดนะครับก็กดปุ่มนี้ปุ่มโอเคเขาก็จะเปลี่ยนไปตอนนี้เลือกอยู่ที่ 1080p ก็คือ Full HD นะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นแบบ HD ธรรมดานะครับกดเลือกกลับไปกลับมาได้ผมก็เลือก Full HD 1080p นะครับถัดมาเป็น ADAS ครับ ADAS เป็นการบอกว่ารถออกนอกเลนหรือเปล่าคว่ำเลนหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับบางทีอยู่ขอบทางอะไรพวกนี้เขาสามารถเตือนได้เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับผมเปิดใช้งานเอาไว้นะแล้วก็ถัดไปครับตัวนี้เป็น G sensor ถ้ารถเอียงหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีการบันทึกไว้ด้วยมีการเริ่มบันทึกหรือหยุดบันทึกอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นฟังก์ชันของเขาปกติอยู่แล้วนะครับถัดไปตัวนี้เป็น parking sensor ก็คือมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับกล้องตัวนี้จะบันทึกไว้ด้วยเหมือนกับกล้องหลายๆตัวที่สแตนบายตอนรถหยุดนิ่งแล้วก็มีความเคลื่อนไหวหน้ากล้องก็เริ่มบันทึกประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเมนูเตือนคนขับรถนะครับตัวนี้จะเตือนคนขับรถทุกๆ1 ชั่วโมงจะมีเสียงเตือนนะครับก็ดีเหมือนกันนะปกติผมใช้ GPS เตือนนะครับก็จะมีเสียงนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้ก็จะมีกล้องตัวนี้ที่เตือน1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงก็ได้นะครับจะมี1 ชั่วโมงเตือนทุก2 ชั่วโมงเพื่อป้องกันเราหลับในทำนองนี้นะครับกล้อง AZ Dome รุ่น M01 Pro ตัวนี้นะครับเขามีกล้องมาให้ทั้งหน้าหลังนะครับสำหรับกล้องหน้าก็สามารถที่จะปิดไว้แบบนี้ได้เลยแล้วก็ลากสายมาด้านล่างนะครับหรือคุณจะต่อเข้าฟิลแท็บก็ได้ส่วนกล้องหลังเขาแนะนำให้ติดด้านหลังแบบนี้นะครับก็ทั่วๆไปจะได้เห็นป้ายทะเบียนคันหลังชัดเจนนะครับแล้วก็ลากสายไปด้านหน้าอาจจะลากบนเพดานหรือลากด้านล่างก็ได้หมดเลยนะครับมาดูกล้องหลังกันกล้องหลังก็หน้าตาคุ้นเคยอย่างที่เห็นนะครับก็จะมีอินฟราเรดตรงนี้ด้วยโอ้แสงค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังแนะนำปกติเขาให้ติดแบบนี้นะครับติดแล้วก็แปะกาวสองหน้าก็ได้แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับขันน็อตเพื่อที่จะให้อยู่ในท่านี้ส่วนสายลากสายไปด้านหน้านะครับเขาจะมีจุดแยกอยู่ตรงนี้เป็น2 สีดำก็คือเป็นแจ็คแบบไมโคร USB นะครับสายค่อนข้างยาวนะถึงแน่นอนนะครับด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้เป็นไมโคร USB มาเสียบฝั่งนี้นะครับส่วนสายสีแดงเขาบอกว่าให้เอาไปต่อกับไฟถอยที่เป็นขั้วบวกนะครับไฟถอยเข้าใจว่ามันคงมีการเอากล้องหลังขึ้นมาโชว์ในหน้านี้ได้คิดว่าประมาณนั้นนะครับมีการเตือนแล้วครับเตือนการสั่นนะครับก็น่าจะเป็นการเตือนมุมกล้องเปลี่ยนนะครับเหมือนรถเสียหลักอะไรประมาณนี้ออกนอกเส้นทางนะครับผมจะเสียบกล้องตัวกล้องหลังเข้าไปที่พอร์ตไมโคร USB กล้องหลังขึ้นมาแล้วครับตัวนี้กล้องหลังขึ้นมาบริเวณนี้จะซ้อนขึ้นมาแบบนี้นะครับก็เราก็เห็น
ภาพอีกภาพหนึ่งซ้อนขึ้นมาถ้าเกิดจะสลับไปดูด้านหลังนะครับกดปุ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นการสลับกล้องนะครับกดปุ่มขึ้นก็จะเห็นกล้องด้านหลังแบบนี้จะกดได้สลับแล้วก็เห็นด้านหลังอย่างเดียวอันนี้เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้ากดอีกทีจะเห็นเป็นด้านหลังนี่กล้องหลังตัวนี้แล้วก็กดอีกทีจะเห็นเป็นกล้องปกติมีกล้องหลังกล้องหน้าอยู่ด้วยกันนะครับกดอีกทีก็จะสลับกันกล้องหลังเป็นอันใหญ่กล้องหน้าเป็นอันเล็กแล้วแต่ชอบเลยกดอีกทีกลับมาที่เดิมนะครับให้คุณติดสติกเกอร์สูญญากาศเข้าไปแบบนี้รีดให้สวยๆนะครับสวยเท่าที่จะทำได้เพื่อความแข็งแรงผมใช้ตัวแปลงเพราะว่าผมไม่อยากเดินสายใหม่นะครับก็เลยใช้ตัว Micro USB to Mini USB ตัวนี้เป็นตัว Convert นะครับเพื่อให้เสียบแจ็คเดิมแจ็คไฟเดิมได้นะครับสายไฟเดิมผมเป็น Micro USB ก็น่าจะสามารถใช้งานได้พอดีกันนะครับหลังจากนั้นให้คุณเปิดกล้องก่อนนะเปิดแมนนวลนะครับเพื่อที่จะให้เห็นมุมด้านหน้าพอดีเอามาทาบก่อนนะครับว่าต้องเอียงกล้องไปทางด้านไหนซ้ายหรือขวาให้ตรงด้านหน้าสุดเท่าที่จะทำได้สวยๆนะครับเปิดกล้องทดสอบก่อนยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ได้หลังจากนั้นก็แปะเข้าไปให้สวยๆครับแปะเข้าไปประมาณนี้นะครับกดให้แน่นๆเท่าที่ดูค่อนข้างแข็งแรงนะครับน่าจะสามารถที่จะอยู่ได้ทนร้อนได้สบายๆลองทดสอบนิดนึงครับว่าสั่นหรือเปล่านะครับลองกดหลายๆรอบลองเขย่ากล้องดูนะครับแล้วก็ปรับสกรูด้านบนเพื่อหมุนให้แน่นนะครับส่วนกล้องหลังนะครับกันน้ำได้จริงๆเขาติดด้านนอกกันแต่ผมเอาสะดวกนะติดด้านในแบบนี้เลยแล้วก็ลากสายเองครับเหน็บมาเรื่อยๆนะครับใช้ตัวแซะมาแล้วก็เหน็บมาเรื่อยๆจริงๆเหน็บไม่ยากครับเหน็บแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับแบบนี้เลยเท่าที่เห็นเนี่ยครับลากเองจากด้านหลังมาตามขอบด้านหน้าครับเนี่ยครับลากมาตรงนี้เลยแล้วก็ลากมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับเหน็บมาเรื่อยๆมันเหน็บได้ครับคนอื่นเขาก็เหน็บกันเหน็บมือเลยนะครับใช้อุปกรณ์ช่วยด้วยแซะแล้วก็เหน็บเข้าไปนะครับทำได้เองไม่ยากนะครับเหน็บไปเรื่อยๆจนมาด้านหน้าถ้าสายเหลือก็ยัดขึ้นบนหลังคานี่แหละครับหลังจากที่เสร็จแล้วก็กล้องหลังก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ผมมีกล้องหลัง2ตัวนะครับกล้องหลังตัวแรกทางซ้ายตัวที่2ทางขวานะครับ AZ Dome จะเป็นตัวเล็กๆตัวนี้ก็โอเคนะครับอยู่ในมุมที่เห็นด้านหลังพอดีเป๊ะไม่จำเป็นต้องติดด้านนอกเลยส่วนด้านหน้าก็จะเป็นกล้องคู่แบบนี้นะครับตัว AZ Dome อยู่ทางซ้ายมือตอนนี้ก็ถือว่างานเรียบร้อยดีติดเสร็จแล้วทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับกล้องหลังได้มุมโอเคกล้องหน้าก็ตอนนี้ย้อนแสงแต่เท่าที่ดูถ่ายตอนย้อนแสงก็ยังชัดเลยนะครับถือว่ากล้องค่อนข้างดีสามารถกดปุ่มบนเพื่อดูกล้องสลับกล้องได้นะครับดูกล้องหน้ากล้องหลังสลับหน้าเป็นหลังตัวนี้กล้องหน้าเป็นกล้องใหญ่แล้วก็สลับดูกล้องหลังเป็นกล้องใหญ่แล้วก็กลับมาโหมดปกตินะครับกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นกลับมาปกติมีกล้องหลังแซมอยู่เล็กน้อยเนี่ยครับมันย้อนแสงนะครับผมจะสตาร์ทเครื่องตอนนี้กดไฟเข้ากล้องแล้วกล้องจะเปิดอัตโนมัติแล้วก็เริ่มอัดในทันทีเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับแล้วค่อยสตาร์ทเครื่องอีกทีก็ได้ผมกดให้ไฟเข้าเฉยๆนะครับหลังจากสตาร์ทเครื่องก็จะเห็นทุกอย่างโอเคแล้วเราลองดับเครื่องยนต์ครับสังเกตจากไฟแดงซ้ายบนดับนะครับเขาจะชัตดาวน์กล้องในอีก5วินาทีกล้องตัวอื่นชัตดาวน์ไปแล้วนะครับกล้อง AZ Dome ก็กำลังจะดับโอเคถือว่าดับตามเราดับเครื่องยนต์นะครับทดสอบรอบแรกครับลองออกตัวในขณะที่ยัง Parking Mode อยู่นะครับสังเกตดูตัว P ลักษณะการทำงานของเขาข้างหน้าจะไม่มีการเซ็นเซอร์เลยครับจะเป็นสีเขียวติดค้างแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นเซ็นเซอร์อะไรด้านหลังก็มีรถด้านหน้าก็มีรถแต่ว่าไม่ได้มีการเตือนนะครับก็ลองสังเกตดูว่าจะมีการเตือนหรือเปล่าก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วมากความเร็วน้อยผมไม่แน่ใจว่าความเร็วต่ำไปหรือเปล่านะครับก็เลยลองสังเกตไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ก็ลองเร่งความเร็วก็ยังเหมือนเดิมครับสงสัย Parking เขาเป็นแบบแมนนวลนะครับตอนนี้ก็พยายามจะเลี้ยวขวาก็ยังไม่มีการแจ้งเตือนสังเกตดูด้านหน้าจะนิ่งๆครับเข้าใจว่ายังคาอยู่ที่โหมด Parking นะครับทดสอบอีกครั้งโดยการเอาโหมด Parking ออกนะครับตอนนี้เห็นกล้องหลังใสแจ๋วเพราะว่าติดไฟแดงนะครับค่อนข้างใกล้พอสมควรแล้วก็ด้านหน้าจะมีสีน้ำเงินโผล่ขึ้นมารวมทั้งมีกรอบสีแดงกระพริบแสดงว่ามีการตรวจสอบวัสดุอยู่ใกล้หรือรถเข้ามาใกล้นะครับ
ก็รอไปเรื่อยๆสังเกตดูด้านหลังครับเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของรถมอเตอร์ไซค์พยายามที่จะออกตัวนะครับก็เห็นชัดเจนมุมกว้างดีจังหวะที่เราขับรถเร็วจะมีเสียงเตือนนะครับเสียงแบบนี้เป็นเสียงเตือนค่อมเลนเวลาที่เราเอียงไปทางเลนใดเลนหนึ่งเนี่ยก็จะมีการเตือนแบบนี้พร้อมกับเป็นเส้นสีแดงเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงนะครับสังเกตดีๆด้านล่างส่วนใหญ่จะเป็นทางซ้ายมือเสียงจะขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเรายิ่งคล่อมเสียงก็จะขึ้นมาชัดเจนสังเกตนะครับพอเราขับเข้ามาบริเวณที่เป็นจุดล้างรถนะครับเสียงแบบนี้เป็นเสียงวัตถุอยู่ใกล้ข้างหน้าจะมีกรอบแดงๆด้วยนะครับแล้วก็มีการเตือนค่อมเลนด้วยด้านหน้านะครับภาพกลางคืนถือว่าให้แสงได้สวยดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ชัดมากอยู่ในระดับ Full HD จริงๆก็มาตรฐานครับพอมาลองกลางวันนะครับก็สังเกตได้ว่ามีการสั่นเล็กน้อยเหมือน Stabilizer น่าจะยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเข้าใจว่าให้ภาพได้ชัดคมสังเกตดูชื่อป้ายแล้วก็ป้ายทะเบียนก็โอเคนะครับกล้องหน้าค่อนข้างชัด Full HD นี่ถือว่าโอเคแล้วกับการใช้งานทั่วไปนะครับแต่เรื่องการสั่นเนี่ยก็จะเล็กน้อยผมยังไม่ได้ล้างรถนะครับสังเกตดูด้านหน้าก็ค่อนข้างที่จะเกลอะพอสมควรวันนี้แหละที่จะไปล้างรถนะครับสังเกตรายละเอียดด้านหน้าทะเบียนเดี๋ยวก็จะค่อยๆชัดขึ้นตามระยะนะครับกล้องหน้าค่อนข้างชัดนะครับ Full HD ถือว่าอ่านป้ายทะเบียนออกขับไปใกล้ๆเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับยิ่งกลางวันเนี่ยแสงชัดๆเนี่ยรายละเอียดครบถ้วนด้านข้างด้านหน้าเก็บรายละเอียดได้หมดเลยค่อนข้างสวยถือว่าโอเคเลยครับกับกล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับสังเกตดูก็จะเห็นความสั่นไหวพอสมควรนะครับเข้าใจว่าจะเป็นเรื่อง Stabilizer นะครับตอนนี้ย้อนแสงนิดหน่อยก็จะเห็นฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ผมกำลังจะเตรียมตัวไปล้างรถตอนรถเหวี่ยงภาพเคลื่อนไหวนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับถือว่าทำได้ดีไม่มีเบลอไม่มีลายๆนะครับก็ถือว่าโอเคตอนนี้ป้ายซ้ายขวาเห็นได้ชัดเลยรถมีกับรถตรงกลางทางแบบนี้ด้วยนะครับก็บันทึกไว้อย่างชัดเจนนะครับตอนนี้รถออกจากไฟแดงนะครับสังเกตดูภาพด้านหน้าค่อนข้างชัดเส้นนี้ที่ผมให้แจ้งเตือนนะครับจะสังเกตเห็นว่าผมมีการค่อมเลนอยู่เรื่อยๆนะครับจังหวะค่อมเลนเขาก็จะแจ้งเตือนนะครับในก่อนหน้านี้ที่ถ่ายด้วยมือถือให้ดูนะครับจังหวะพวกนี้ค่อมเลนเนี่ยก็จะมีการเตือนค่อมเลนทางซ้ายนะครับค่อมเลนชัดเจนก่อนหน้านี้ก็มีการเตือนไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการค่อมเลนแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้านะครับจะมีการเตือนระยะแล้วก็มีการเตือนค่อมเลนอย่างชัดเจนจังหวะนี้อันตรายมากครับมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าก่อนที่จะออกจากปั๊มนะครับก็ค่อนข้างบันทึกไว้อย่างชัดเจนภาพใกล้ภาพไกลเก็บรายละเอียดได้หมดนะครับตอนนี้ล้างรถแล้วค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับสังเกตดูด้านหน้าย้อนแสงก็สวยครับตอนนี้ใสปิ้งเลยถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีครับลองสังเกตรถด้านหน้าซ้ายขวารถที่กำลังจะเลี้ยวขวาตัวนี้ก็โอเคนะครับสังเกตดูป้ายทะเบียนก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดตั้งแต่ไกลนะครับกล้องหลังคุณภาพต่ำกว่านะครับยังเป็น4:3อยู่เลยแต่ก็ให้รายละเอียดได้ครบตอนนี้ผมใส่ไว้ข้างในนะครับเข้าใจว่ามีการผ่านฟิล์มด้วยก็เลยเห็นได้เท่านี้เก็บรายละเอียดได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ถือว่าโอเคเข้าใจรู้เรื่องนะครับตอนนี้มีรถตามหลังมากำลังจะเลี้ยวแต่กล้องหลังเนี่ยมีการกลับด้านนะครับจริงๆผมจะเลี้ยวซ้ายนะแต่กล้องบันทึกไว้เป็นด้านขวานะครับอย่างที่เห็นเนี่ยมีรถผ่านมาก็ถือว่าบันทึกรายละเอียดได้ชัดนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะรอเลี้ยวครับสังเกตดูก็จะมีรถตามมาด้านหลังมีไฟเลี้ยวที่สามารถสังเกตเห็นได้มีคนซ้อนมีลักษณะรูปร่างของคนขับขี่มอเตอร์ไซค์เห็นได้ชัดครับน่าจะเป็นหลักฐานได้นะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับเป็นกล้องที่ให้มาครบทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังมีเมมโมรีมาให้ด้วยครบเซตจัดมาให้เลยนะครับผมก็จะใส่ลิงก์ร้านค้ากล้องไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อนดูว่ากระแสตอบรับเป็นยังไงยืนยันว่าใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับค่อยตัดสินใจสำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ